วันนี้ผมมาตกปลาที่เขื่อนระบมเดี๋ยวมาชมผลงานกันครับว่าวันนี้จะได้กี่ตัวสภาพอากาศวันนี้หนาวมากลมแรงด้วยครับWhat? Okay. Okay. Okay.